สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันครั้งแรกนะคะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะคุณครูชื่อคุณครูปิยนาถบินสมนนะคะสอนภาษาอังกฤษชั้นป .1 ทับ 1นะคะแต่วันนี้เป็นชั่วโมงแรกนักเรียนชั้นป .1 ทับ 2 และป .1 ทับ 3 ก็อาจจะได้เจอครูด้วยนะคะชั่วโมงแรกคุณครูก็จะให้นักเรียนรู้จักกับ Alphabet นะคะ Alphabet ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด26ตัวนะคะนักเรียนมาดูรูปร่างหน้าตาของ A to Z นะคะพร้อมทั้งอ่านตัวอักษรทั้ง26ตัวไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นะคะอักษรทั้ง26ตัวนะคะนักเรียนสามารถที่จะทบทวนนะคะฝึกอ่านนะคะแล้วก็จดจำนะคะอักษรภาษาอังกฤษทั้ง26ตัวนี้นะคะก็จะมีวิธีเขียนได้2แบบนะคะก็คือเขียนเป็นอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ capital letter นะคะและเขียนเป็น small letters ก็คืออักษรตัวพิมพ์เล็กนะคะนักเรียนจะสังเกตนะคะอักษรตัวพิมพ์ใหญ่เราจะเขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะอักษรตัวพิมพ์เล็กเราจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะนักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะครูจะแนบไฟล์นะคะวิธีการเขียนอักษรภาษาอังกฤษไปให้นักเรียนด้วยนะคะเมื่อนักเรียนได้ทบทวน A to Z แล้วนะคะและเปิดไฟล์ดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องทั้งอักษรตัวพิมพ์ใหญ่และตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กแล้วนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคุณครูนะคะโดยเขียนอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะนักเรียนเขียนให้ถูกต้องสวยงามและเรียบร้อยนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ The English Alphabet สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่2แล้วเมื่อวานนักเรียนได้ทบทวนตัวอักษร A ถึง Z โดยการร้องเพลงไปแล้ววันนี้เราจะทบทวนโดยการเขียนค่ะนักเรียนเตรียมสมุดและดินสอขึ้นมาเลยนะคะแล้วตั้งใจดูการลากเส้นแต่ละตัวอักษรซึ่งตัวอักษรในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด4แบบแต่ในชั้นเรียนนี้เราจะเรียน2แบบค่ะคือตัวพิมพ์ใหญ่หรือ capital letter และตัวเล็กหรือ small letter พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ Start with the first alphabet. Capital letter A. Start with 1, 2, and 3. And small letter A. Start with 1 and 2. Next, capital letter B. Start with 1, 2, and 3. And small letter B. Start with 1 and 2. Next is C. ทั้ง capital letter และ small letter เขียนเหมือนกันเลยค่ะเพียงแค่ small letter C จะตัวเล็กกว่า capital letter C มีแค่เส้นที่1ค่ะ Next, capital letter D. Start with 1 and 2. And small letter D. Start with 1 and 2. Next,
capital letter E. Start with 1, 2, 3, and 4. And small letter E. Start with 1 and 2. Next, capital letter F. Start with 1, 2, and 3. And small letter F. Start with 1 and 2. Next, capital letter G. Start with 1 and 2. And small letter G. Start with 1 and 2. Next, capital letter H. Start with 1, 2, and 3. And small letter H. Start with 1 and 2. Next, capital letter I. Start with 1, 2, and 3. And small letter I. Start with 1 and 2. Next, capital letter J. Start with 1 and 2. And small letter J. Start with 1 and 2. Next, capital letter K. Start with 1, 2, and 3. And small letter K. เขียนคล้ายๆ capital letter K แต่ตำแหน่งของเส้นที่2ของ small letter จะอยู่ต่ำกว่า ลองดูเลยนะคะ Start with 1, 2, and 3. Next, capital letter L. Start with 1 and 2. And small letter L. Start with 1. Next, capital letter M. Start with 1, 2, 3, and 4. And small letter M. Start with 1, 2, and 3. ต่อไปมาดูการเขียนตัวอักษรอีก13ตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัว N ถึง Z ค่ะ Start with capital letter N. Start with 1, 2, and 3. And small letter N. Start with 1 and 2. Next, capital letter and small letter O. ทั้งสองตัวเขียนเหมือนกัน คือมีเส้นเดียวลากเป็นวงกลม แต่มีขนาดต่างกันนะคะ ไปดูเลยค่ะ Next, capital letter P. Start with 1 and 2. And small letter P. Start with 1 and 2. Next, capital letter Q. ตัวนี้เขียนเหมือนตัว O เลยค่ะ Start with 1 and 2. And small letter Q. Start with
1 and 2. Next, capital letter R. Start with 1, 2, and 3. And small letter R. Start with 1 and 2. Next, ทั้ง capital letter และ small letter s เขียนเหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันที่ตัว small letter s มีขนาดเล็กกว่า capital letter s ค่ะ มีแค่เส้นที่1ค่ะ Next, capital letter T. Start with 1 and 2. And small letter t. Start with 1 and 2. Next, capital letter U. มีแค่เส้นเดียวคือเส้นที่1ค่ะ And small letter U. Start with 1 and 2. Next, V. ทั้ง capital letter และ small letter เขียนเหมือนกันเลยค่ะ แต่ small letter V มีขนาดเล็กกว่า capital letter V. Start with 1 and 2. Next, W. ทั้ง capital letter และ small letter เขียนเหมือนกันเลยค่ะ Start with 1, 2, 3, and 4. Next is X. ทั้ง capital letter และ small letter ก็เขียนเหมือนกันอีกแล้วค่ะ Start with 1 and 2. Next, capital letter Y. Start with 1, 2, and 3. And small letter y. Start with 1 and 2. ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ คือ capital letter และ small letter z ค่ะ ทั้ง2ตัวนี้เขียนเหมือนกันเลย โดยเริ่มที่เส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3ค่ะ เราได้เรียนการเขียนตัวอักษรทั้งหมด26ตัวแล้วสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ